รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยนับตั้งแต่โลกใบนี้ได้ถือกำเนิดสิ่งต่างๆมากมายก็ได้ก่อเกิดขึ้นมามนุษย์กับธรรมชาติคือสิ่งที่มาคู่กันพึ่งพาอาศัยในกฎแห่งความสมดุลของโลกต่อมามนุษย์ได้เปลี่ยนวิถีแห่งโลกอย่างสิ้นเชิงจากที่เคยพึ่งพาก็หันมาทำลายธรรมชาติเพื่อผลประโยชน์นับวันยิ่งเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณผู้คนจำนวนมากก็เลือกที่จะเพิกเฉยและละเลยความสัมพันธ์ของเรากับธรรมชาติเราจึงขอบอกเล่าเรื่องราวของมนุษย์และธรรมชาติในบทบาทของสมุนไพรหนึ่งในสมบัติของชาติที่สืบทอดภูมิปัญญามาแต่บรรพกาลผ่านผู้คนที่เข้าใจรหัสทางธรรมชาติอย่างลึกซึ้งหรือที่เราเรียกกันว่าหมอยามึงจะขี่มาหมอกมาจอนคอนที่ตอกหัวจิตปัญญาทอนเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วที่ชายชราผู้นี้ยังคงต้องเดินทางขึ้นเขาเข้าป่าดงดิบเพื่อตามหาสิ่งที่มีค่ามากกว่าอาหารพ่อทองสาในวัย86ปียังคงแวะเวียนมาที่นี่ทุกครั้งเมื่อถึงฤดูการเก็บสมุนไพรหรือเมื่อผู้ป่วยรอคอยความช่วยเหลือเพิ่มมากขึ้นทุกๆครั้งก็จะมีลูกเขยซึ่งเป็นผู้สืบทอดและลูกศิษย์ที่เดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นเป็นกำลังหลักในการหาสมุนไพรพอหาตามชุ่ม5 ก็มีชุ่ม10 ก็มี17 ก็มีเดียวก็มีจดชื่อมันไว้พ่อกับปฏิบัติมาตามสูตรของคนจดไว้นั่นแหละบ่ได้แปลงปอบแววตัวอื่นมาผลเท่าได้หาให้ครบหมดทุกชุ่มบ่ให้ขาดยาอยู่ในตำรานี่300 กว่าชุ่มนี่เอามาใช้เนี่ยคนผู้ป่วยน่ะมันหายพ่อก็ชื่นใจเลยบาดนี้ก็พอจะดำเนินมาได้พ่อทองสาเจริญตาดีกรีหมอไทยดีเด่นแห่งชาติปีพุทธศักราช 2560 และสารพัดใบประกาศเกียรติคุณเพียงพอที่จะบอกเล่าถึงสิ่งที่ผู้คนได้สรรเสริญแต่เกียรติใดๆก็ไม่เท่ากับรอยยิ้มจากความเจ็บไข้ได้ป่วยของผู้ทุกข์ยากนับร้อยนับพันชีวิตและประสบการณ์การรักษาชั่วชีวิตที่ไม่เคยหยุดทั้งเพิ่มพูนความรู้สะสมสมุนไพรทั้งพืชวัตถุสัตว์วัตถุธาตุวัตถุมากกว่า500ชนิดจนก่อเกิดตำรับยาต่างๆมากมายเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์พ่อก็ทำหน้าลังมือคันมันบ่ยากบ่ง่ายพ่อก็ไถมื้อเช้ามากก็คาดมื้อได้ยากก็ไปเบิ่งคนป่วยก็คาดไว้คู่มือนั่นล่ะไถไว้คู่มือน่ะบาดนี้คันคนป่วยหนักเขาก็หาคนมาเปลี่ยนมาเฮ็ดงานแทนพ่อเขาสิใช้คนหรือจ้างคนมาขาดมาไถให้เฮาอยู่กับคนป่วยพุ่น
พ่อแม่คนป่วยนั่นล่ะจ้างคนมาเฮ็ดให้ลังเทือก็อยู่กับเฮือนเขาเจ้ามาขาดมาไถให้แล้วก็แต่ว่าบ่ได้ดำดอกขาดไถแล้วก็เมื่อเฒ่าแม่ก็ดำผู้เดียวนั่นน่ะ ในอดีตการรักษาของหมอยานั้นต้องใช้วิธีเดินทางไปหาผู้ป่วยตามที่ต่างๆด้วยเท้าซึ่งพ่อทองสาเองก็เช่นกันไพ่ขอดยาไปหารักษาเอาคนป่วยบ่ได้มาเอาบามือไปคันเก้าคน10คนกะมือนั่นบ่ได้เฮ็ดงานเดี๋ยวพ้นให้ผู้นั่นแล้วก็ลงไปแล้วก็ไปพ้นให้เงื่อนหลังนั่นหลังนี่มันหลายบาทโจรคำปั๊บจังได๋กับบาทแต่ในปัจจุบันผู้ป่วยส่วนใหญ่ก็เดินทางมารับการรักษากับท่านที่บ้านบางวันก็เกือบ50คนต่อวันเลยทีเดียวผู้เฒ่าผู้แก่แถวบ้านเราก็บอกว่าให้ไปรักษากับพ่อปู่จันสาหรือพ่อปู่ทองสาเนาะไม่รู้จะทำยังไงที่จะให้มันหายเราก็คือเราเชื่อทั้งสองทางแต่เราก็มีความเชื่อทางด้านนี้ด้วยเราก็เลยมารักษาทางนี้เพื่อนก็เอายาให้ทาแล้วก็เป่ามันก็ดีขึ้นก็คือแผลมันแห้งจากที่มันเป็นตุ่มผู้พองแล้วมันพอได้ทายาแผลมันก็จะแห้ง7 วัน8 วันมันก็ดีขึ้นจริงๆค่ะนี่จากที่ปวดแบบนอนไม่ได้อะตอนนี้ก็คือพออยู่ได้ไม่ได้ปวดแรง3 มกรา59นะคะพี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อนพี่น่ะคอหักตายทั้งคู่เลยตัวพี่เองน่ะเป็นเจ้าหญิงนิทราไม่รู้เรื่องพอมาเอายาพ่อเนี่ยไปกินได้ประมาณ 3-4 วันให้กินก็กินไม่ได้ใส่ใจเลยกับยาสมุนไพรคิดแค่ว่ายาสมุนไพรน่ะบางโรคอาจจะถูกบางโรคอาจจะไม่ถูกแต่พอมากินสิโอ้ยทึ่งมากเลยพี่เหมือนคนตายแล้วเกิดใหม่เริ่มแรกก่อนก็คือผมก็เคยป่วยมา4-5 ปีไปตรวจไส้กับบ่พอแล้วเลยมาหาพ่อท้องสาเราเลยว่าเอาบักหลาซ้ำไม่ตัวละลองเอายาเลือดทอยฝนกินเบิ้งแต่เลยเอามาฝนกินเบิ้งเราเกิดมันปรากฏกับหายก็สงสัยกับงงเหมือนกันบ่คิดว่าหักใหม่ซื่อๆมันจะรักษาโรคได้ก็บ่เคยคิดเลยครับบ่เคยคิดบ่เคยฝันเลยได้เริ่มหักมันมาเลยเริ่มสนใจมาเลยก็อธิษฐานไหว้หวานยาเลยพ่อทองสามีตำรับยาที่สืบทอดมาจากคัมภีร์โบราณมากกว่า300ตำรับซึ่งตำรับยาอันขึ้นชื่อลือนามของพ่อทองสาก็คือตำรับยาในการรักษาไข้ทุกชนิดสมุนไพรตามตำรับยาในกลุ่มรักษาอาการไข้มี8ชนิดคือข่อยดานหนาวเดือน5พญามือเหล็กพวงพีแดงพวงพีขาวสุรามฤตหวดขาน้อยหวดขาใหญ่ไข่ห้อนเอาตัวใดไข่เย็นเอาตัวใดไข่ชักเอาตัวใดไข่ชันเอาตัวใดอยู่ในนี่หมดราชป่าถ้ำผาน้ำทิพย์นะครับครอบคลุมพื้นที่ถึง3 จังหวัดร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์และก็มุกดาหารนะครับเป็นพื้นที่ที่ประชาชนเข้ามาใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ถ้าเทียบนะครับของเราก็เหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตของชาวบ้านทุกหมู่บ้านที่อยู่รอบป่าเราเพราะว่าทรัพยากรที่เรามีในป่านี้ชาวบ้านสามารถเก็บหาได้ตลอดปีในส่วนของสมุนไพรนี่คิดว่ามีเยอะครับปริมาณต่อชนิดก็เยอะซึ่งหมอสมุนไพรพื้นบ้านเนี่ยสามารถเก็บหาได้ตลอดปีนะครับตามฤดูกาลเนี่ยว่าหน้านี้ช่วงนี้มีอะไรบ้างโดยที่ไม่ทำให้มันสูญพันธุ์ตัวนี้เราไม่ห่วงห้ามเพราะว่าด้วยวิชาชีพของหมอสมุนไพรนี่คือเป็นการช่วยเหลือชีวิตคนอื่นการเก็บเกี่ยวสมุนไพรนั้นควรเก็บให้ถูกต้นถูกส่วนถูกอายุถูกเวลาถูกฤดูกาลก็จะได้ยาที่มีคุณภาพสูงสุดตูนกินทั้งผืนมันเลยไอ้ตูนหน้าเว่น่ะนะ
ใช่กับหนูน่ะเวลาเฮาไปเก็บยานั่นอย่าให้เงาเฮานี่บังกุกยาให้กุกยาบังเฮาพุดขึ้นมาได้ก็อย่าเคาะให้มือลูบออกเอาขี้ดินน่ะ หนาวเดือน 5 กับกองปีขาวครับ ใช้ยาลากแก้ฝนแก้ไข้ครับก็บางคนอยากเป็นหมอยาแต่เราก็ไม่ได้มีครูบาอาจารย์คอยแนะนำใช้โดยความประมาทเพราะถ้าเราไม่รู้สรรพคุณไม่รู้โรคเราก็เป็นโทษได้ครับ ก็ต้องมีครูบาอาจารย์คอยแนะนำเรา ก็คือว่าเฮาเฮ็ดเป็นริ้วเฮาสิเอาไปตากแห้งหรือไปอบก็ได้ครับ เปลือกหากใบมันเป็นลักษณะใดเฮาต้องฮู้ถึงขนาดนั้นเลยคือทั่วนี้เขาเอิ้นว่าสะสมการเรียนรู้แล้วก็ฝึกค่อยๆซึมซับเขาแค่เห็นเปลือกปุ๊บมันสิฮู้ทันทีเลยว่าต้นหยังอันนี้สุราเมลิดครับนี่แก้ไขอันล่ำนี่เฮาสิเอาไปต้มหากเป็นยาฝนแก้ไขหายากอยู่ครับเพราะว่าเพิ่นเกิดห่างๆอันนี้เส้นผมนั่งใหม่เด้อนี่หรือเขาเอิ้นเครือเขาลงนี่ก็ไปทำของขลังวันนี้พญาคำแอวหรือเขาเอิ้นเครือขัดเข่าเครือทางอีสานเขาเอิ้นเนาะอันหากเอาไปฝนแก้เจ็บแก้ปวดนะครับไปหาอะไรเพื่อดูอังไหนฮะ ลักษณะโดดเด่นของเขานี่บำรุงธาตุแน่แล้วก็เป็นพวกแก้ไขก็ได้ครับบางคนก็บำรุงกำนัดพวกนี้ได้หมดครับแล้วล่ำเขานี่สิเป็นขาวนวลคือปลาไหลเผือกเลยบอกว่าง่ายว่าถ้าเพิ่นไปเจอแบบเป็นหินโขดหินเพิ่นก็สิเลื่อยคืองูแล้วงองๆแง่งๆมองใดมีดินที่มันหากเพิ่นแท่งไปได้เพิ่นก็ปายกันอายุหลายก็หากยาวเป็น3เมตร4เมตรก็ว่าไปนี่ไหลเผือกไปไงเลย ปลาไหลเผือกเป็นสมุนไพรที่มีอยู่ในป่าหลายแห่งของประเทศไทยนับเป็นพืชหายากและใกล้สูญพันธุ์สรรพคุณคือช่วยในการบำรุงกำลังเทียบได้กับโสมเกาหลีเลยทีเดียวทำให้เป็นที่ต้องการอย่างมากในวงการสุขภาพ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยล่ะแต่ว่าหางความยากคือเขาเลี้ยวไปตามหินคือเฮาบ่สามารถสิดึงเอาได้นะครับเพราะว่ามันหักดึงมากมันก็หักเพราะหากเขามันคดมันเลี้ยวนะอย่าดึงแง่ทั้งนั้นคอยยกเดี๋ยวครับปล่อยไว้เดี๋ยวได้เบาเดี๋ยวเอายาน่ะเอาให้เป็นอย่าเอาให้จิบหายคันมันอยู่แค่หรืออยู่ใกล้หินบ่ต้นนั่นแปลว่าบ่มีผู้ทำร้ายเฮาก็จงไว้ขุดเอาแต่หากอยากได้คันต้นมันใหญ่เฮาก็ปาดเอาอันแนวเฮาประสงค์นั่นล่ะโอ้อยากได้หากใหญ่เด้เฮาก็เอาหากใหญ่ห่างน้อยมันก็จะใหญ่ไปนะบ้านเนี่ยนะโอ้ยอดโมเลยอ่ะขุดให้เป็นหลายสุดยอดเลยครับตัวนี้แต่ขุดมามีตัวนี้อะไรใหญ่กูมูแหละ กับอีไลตัวนี้ ฮะกันตั้มบ่ตั้มก็50ครับ50 ปีแมนโอ้ยป่านเอียนนี่ดิสมซื้อว่าเอียนดอนปลาไหลเผือกครับนี่ครับมันยาวที่สุดเลยครับสีใดมากครับนี่ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ ใช้เวลาขุดราว3 ชั่วโมงก็ได้สมุนไพรที่สามารถรักษาคนไข้ได้อีก10 ปีซึ่งปลาไหลเผือกต้นนี้อายุน่าจะไม่ต่ำกว่า50 ปีเลยทีเดียวและยิ่งอายุมากเท่าไหร่สรรพคุณทางยาก็จะเพิ่มมากขึ้นหลายเท่าตัวหากที่ใหญ่ๆโทปูมือปูตีนก็ซับเอาซะหากชุ่มน้อยมันก็สิใหญ่
ชุ่มพ้นนี่ใครอยู่กันหามาได้ค่าคืบนี่มันกับพ้นได้อยู่หมดปีหรือ2 ปียาพ่อนี่ฮอด10 ปีมันก็บ่จืดได้คันบ่เอายาจุ่มน้ำ จากต้นไม้กลายเป็นยา พืชวัตถุเหล่านี้คือที่มาของตำรับยาหลายๆตำรับที่ถูกถ่ายทอดองค์ความรู้มาหลายยุคหลายสมัยและได้รักษาผู้คนมาแล้วนับไม่ถ้วน บ้านนี้เฮามาปลูกมายัดเฮาบ่ได้ว่าห้างไม้ได้บ้านนี้เฮาต้องว่าเรียกยาสมุนไพรเรียกว่ายาห้างไม้เฮากินต้นมันนี่ลงมาแล้วบ่ปลูกขายยาขาวเทวดาเอาให้ลงมาฮอดแล้วขอให้เขาพาบ่ปลูกเด้อ นอกจากการรักษาผู้ป่วยแล้ว สิ่งหนึ่งที่พ่อทองสาได้ยึดถือและปฏิบัติตลอดมาก็คือการเป็นที่พึ่งทางใจให้กับผู้คนในชุมชน คือว่าไผทำบุญนะแม่นพ่อละไปเป็นรักให้เขานะ3 มื้อก็3 มื้ออยู่หั่นน่ะกินเขาอยู่กับเขาเจ้าคุณแกงแล้วเป็นปลาขวดที่ตั้งบุญปลาพร้อมที่เจ้าแก่มานั่งรอปลาขวดจนร้อนใจลาย เพิ่นนี่เป็นผู้ใหญ่อยู่ในหมู่บ้านนี่มาสูตรขวัญให้ผู้บ่สบายคันเลี้ยงบ่ดีบ่งามก็ต้องเฮ็ดจังซี่ประเพณีบ้านเมืองต้องมาสู่ขวัญมาผูกแขนกินข้าวกินน้ำน้ำกันให้อยู่ดีมีแห้งก็คือสบายใจ เจ้ายันเจ้าคืนว่ามายืนคนป่วยหายแล้วบ้านนี้ก็เอาควรมากเขาเนื้อเขากายบ้านนี้คือว่าอยากให้ควรอ่อนย่อนี่มาร่วมเนื้อร่วมกายให้เมิดคู่ควรนั่นแหละ32 ควรนี่แปลว่าสร้างควรกำลังใจขึ้นมากก็มีแห้งมากทำยาเม็ดหนึ่งให้วางจันไปผู้เป็นหมอยาโรคให้มีฉินเห็นแก่เงินเห็นแก่ทองเรียกเก่าบ่แม่นผู้ว่ามีมันมืดหอดงูหอดกล้วยเลยสมัยพอคือกันพอก็บ่ได้เรียกแม่นบ่ผูกพ่อก็เฮ็ดให้สำเร็จคือเก่า ความเชื่อ ประเพณีและวัฒนธรรมดั้งเดิมของคนไทยนั้น เป็นสิ่งที่พ่อทองสายังคงให้ความสำคัญเสมอมา วิธีหม้ออันตัวนี้นั่นเรียนมาจากพ่อเฒ่าหม้อหาอันนั้นอันนี้มันสิดีบ่หรือบ่ดีไปหันมานี่ดีบ่พ่ออันตรายบ่เฮาก็ถามเบิ่งหั่นล่ะถามเบิ่งน้ำเทวดาเพิ่นเอาลงมาแล้วบ่ปูขายาขาเทวดาเอาคันลงมาแล้วเล่นวงกลมมันก็น่ะปูขายาขาให้เล่นวงกลมเบิ่งเอาคันลงมาฮอดแล้วดูมอคือการดูโชคชะตาราศีตามหลักโหราศาสตร์ดูสาเหตุของโรคภัยไข้เจ็บว่าเกิดจากสิ่งเหนือธรรมชาติหรือไม่และควรทำอะไรจึงจะหายจากอาการนั้นๆคนป่วยเนาะกินยายังก็บ่ถูกบาดนี้แล้วมาหม้อเบิ่งบาดนี้มันมีแนวคัดแนวของหรือบ่เฮ็ดแนวใดมันจังสิเศร้าป่วยนี่เป็นไข้นี่เฮาก็มาถามน่ะเอ้ามีแนวเฮ็ดบ่ปู่ขายาขาเอ้ยเฮาก็สักเทวาลงมาเพิ่นก็บอกว่ามีไผล่ะผู้น่ะพ่อแม่เพิ่นผู้ตายเพิ่นผู้ลางคนก็อยากได้อัฐาผู้ลางคนก็อยากได้กองบุญเอาแล้วก็สิไปเกิดน่ะนะบ้านนี้เขาแจ้งไปก็ถือเก่าได้หั่นบ่ได้กินฮอดยาดีไปเอาโลด ไม่เพียงแค่ศาสตร์โบราณเท่านั้นที่พ่อทองสาใช้ในการช่วยรักษาโรคแต่ท่านเองยังเป็นเสมือนตำราที่มีชีวิตและพร้อมจะถ่ายทอดให้กับผู้ที่สนใจโดยเฉพาะผู้ที่ต้องดำรงชีพในป่าควายด่านหากมันนั่น
แก้กินพิษต่างๆก็ได้ มันเป็นยาลดไข้เลย ครั นี่ บ อันนี้สร้างน่าวนี่เขาว่าพญาช้างสาร พญาช้างสาร พวกนี้ ตัวนี้กับบำรุงเลือดคือบ ำรุงเลือดบำรุงร่างกาย บำรุงร่างกาย เคยได้ยินแต่ซื้อ นี่ล่ะสร้างสารบ้านนี้ไข่ชั้นบุบๆนี่หนาวเดือนหา แล้วเดือนหา แล้วเฮานี่ก็บ่อึดผลคุณกินเลย30 นาทีเหงื่อแตกออกเลยทั้งปัญญาปวดหาย อาจารย์ปู่ทองสาเนี่ยท่านเป็นแพทย์แผนไทยที่สามารถจะเอาพืชสมุนไพรที่อยู่ในธรรมชาติ มารักษาคนให้หายขาดท่านบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในป่านี่ไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์ แม้แต่หินยังเป็นพืชสมุนไพรเลย ผมโดนงูกัดอยู่1 ครั้ง ก็หาโรคทนงแดงนี่แหละนะครับมาฝนแล้วก็เอาไปประคบที่บาดแผล แล้วก็กินด้วยนะครับเพื่อที่จะขับพิษข้างในเพราะว่าโรคทนงแดงนี่เป็นพืชสมุนไพรที่ขับพิษอันดับ1เลยครับใช้ได้กับตัวเลยอันนี้ประสบการณ์กับตัวเองส่วนประสบการณ์กับเจ้าหน้าที่เรานี่เจ้าหน้าที่เราเป็นไข้ป่าอยู่ในป่านี่เราไม่มียาสามัญประจำบ้านเพราะว่าออกตัวลาดตระเวนไม่ใช่ว่าวันเดียวกับบางครั้งมีการนอนค้างคืนบางครั้งเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับก็เอาพืชสมุนไพรที่อยู่ในป่านี่แหละนะครับมาฝนบรรเทาอาการไข้พวกปลาไหลเผือกเนี่ยคือเจ้าหน้าที่เรานะครับถ้าเคยไปศึกษากับท่านเนี่ยนะครับหลังจากที่รู้แล้วก็เป็นความรู้เพิ่มมากขึ้นให้เราใช้ประโยชน์จากป่ายากระอึดเข่าอันไปหายาคู่มือนี่น้ำแค่แจขั้นหัวให้หัวชวนเขาได้เพื่อที่พ่อแต่ละชุ่มนี่โอ้ยรังเจือมัดมือกับบครบเอาปลาไหลเนาะงูตัวแต่ก่อนเนี่ยร้ายข้างทางเนี่ยไปข้าวเดียวผมก็กลับมาแหละแต่ซุมื้อนี่ผมไปปุ๊บแปลนเมิดเหลือแต่เห็นแต่ก่อนขี่ไทยอูดูดอีรีดอยู่แล้วก็เห็นแต่หากยาร้อยเต็มขี่ไทยโอ้ยจังได๋เนาะจังสิอนุรักษ์ไปได้คือบ่มีกกใหม่กกไรที่ว่าอยู่ในป่านี่ก็คือว่าหมอยามันก็บ่มีแหละ สองฝากกาฝากวันอื่น ผมก็อยากให้คนสนใจขึ้นอยากให้เห็นคุณค่าของสมุนไพรทุกวันนี้มันเริ่มสูญหายไปหมดแล้วบ่รู้ว่าถ้าผมบ่ศึกษาไปจักบ่มีสิลูกหลานใดที่มันสนใจมันก็ต้มหายตายจากที่ตะพออายุหลายแล้ว85 86แล้วมันเป็นสมบัติของประเทศเฮาได้อันหากใหม่นี่สมบัติโอ้ยว่าแม่น10,000%พุ่นล่ะบ่ว่าแต่ร้อยแล้วจังว่าอยากให้ลูกให้หลานนี่พากันมาสืบมาทอดเอาพ่อก็เฒ่าแก่มาแล้วบรรหาตายไปก็ไปน้ำนนแล้วบ่มีผู้สืบทอดขาดปุ๊บชุดปัดให้มาเรียนมาตั้งค่ายเอาบุญคุณนั่นแล้วแต่ลูกแต่หลานสิมาสืบมาทอด ความรู้จากตำราเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การรักษาให้คงอยู่แต่สิ่งสำคัญไม่แพ้กันก็คือทรัพยากรป่าไม้เพราะถ้าไม่มีป่าก็ไม่มีสมุนไพรถ้าไม่มีสมุนไพรก็ไม่มียาและหมอยาก็คงไม่มีตำรับยาเพื่อรักษาผู้ป่วยด้วยเช่นกัน กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม